โอเคครับเดี๋ยวสิเอาว้าวครับรับลมแห้งขนาดนี้กินได้บ่เดี๋ยวมัดสนุกครับ200เมตรครับยานตีนักหวังว่าคงสิบ่ฮะหวังว่าคงสิบ่หักนะครับมัดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสิไปโยนขึ้นครับพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อนี่ครับเดี๋ยวสิไปโยนขึ้นเด้อเนี่ยเนาะถือทั้งกล่องถือทั้งวาล์วเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องแล้วมัดจุ่มกันตัวใส่หางครับหวังว่าคงสิสู่ล่มได้ครับถ้าสู่ล่มไม่ได้เขาสิตีลิก้าล่มกับเขาสิเอาหางใส่ครับโอเคครับมาเบิ่งโค้งวาล์วอีกรอบสำหรับท่านที่บ่เคยเห็นวาล์วตัวนี้นะครับ2 เมตรครับ6 เซนติเมตรครับ206 เซนติเมตรครับนี่ไม้ไผ่สีสุกนะครับเฮ็ดจากไผ่สีสุกทั้งหมดเลยครับแต่ว่าธนูเป็นไผ่สร้างไผ่ครับไผ่เสียงไผ่เด้อธนูเป็นไผ่เสียงไผ่กับประกับเฮ็ดอย่างนี้นะครับบ่ต่อหาครับสิเทคออฟนะครับกับความเร็วลมประมาณ30 กิโลเมตร30 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไปจับตากันดูเลยครับจะขึ้นบ่พี่น้องขึ้นบ่นะครับพี่น้องครับขึ้นไปแล้วครับโอ้งามครับงามโอ้ถ้าเบิ่งว่าสนุสิอยู่ในต้นไปไหนวาวเอียงมานั่นวาวเอียงครับวาวเอียงว้ายวาวเอียงครับ
วาวเอียงวาวเอียงเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมอีกรอบนึงเดี๋ยวสิโยนขึ้นด้วยครับโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าครับพูดตีลังกาลงอีกแล้วเอียงอยู่ครับเอียงอยู่แต่สัตว์ปั๊บดีๆกับสูร่มได้ครับแม่เบิ่งแล้วปั๊บซุ่มให้มันกินไปฟังฝุ่นนิดนึงจะสิสูร่มได้ครับสวยงามครับสวยงามแต่ว่าเอียงตีครับเอียงไปฝั่งฝุ่นเอาละครับเดี๋ยวไปปรับซุ่งใหม่ครับครับวันนี้ปั๊บเอียงฝั่งขวาโอ้ยปั๊บเอียงฝั่งซ้ายครับถ้าเบิ้งมาสิตีลังกาลงฝั่งซ้ายป่ะปกติมันตีลังกาลงฝั่งขวาครับสู่กับลมประมาณเขาเร็ว30เอาลงฝั่งซ้ายอยู่แปลว่าปั๊บเป็นฝั่งขวาเนี่ยเลยแต่ว่าบอตี้ลงครับบอฮันลงครับปั๊บเอียงเบิ้งเอาเองครับอาการวาวเดี๋ยวไปเบิ้งข้างหน้าก่อนยังไปฝึกโอ้ไปได้สิบ่ยังเอียงฟังขวานิดหนึ่งแต่กับเศร้าตีลังกาลงครับสู่กับลม30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ครับโมโหว่าความเร็วเท่าไหร่แบบนาที30กว่าพุ่นเลยครับตอนนี้33 34 35แล้วมั้งครับเพราะว่ามัน9 โมงกว่าแล้วครับตอนนี้9 โมงกว่าลมก็มาเต็มที่แล้วครับปั๊บแก่เอียงแล้วครับบางนึงนี่แต่ว่าสนุจักสีอยู่ในด้นปัดใดเพราะว่าบ่ได้ห้องเข้าสนุ
บ่ได้เอากระดาษทรายคัดบนเข้ามันนำยานขาดเร็วอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกล่องใหญ่เต็มยังถ่ายไว้ในแดดอยู่บัดนี้เอาปาดเอียงไปฟังนั่นแล้วใช้วาล์วคือบ่เห็นมันโอ้น่ะหน่อยแห้งในจอหน่อยแห้งนั่นซูมไปเลยครับสู่กับลม30กิโลเมตรประมาณ35กิโลเมตรครับตอนนี้สู้ได้สบายเลยครับว้าวไม่ไผ่ได้ครับนี่ไผ่สีสุกครับผมว่าไผ่สีสุกดีเลยครับสิดีกว่าการล่านเผื่อผมว่ามันเบากว่าและก็สู่ลมได้ดีคือกันครับนี่จะได้กับบถิ่มไผ่สีสุกครับแต่ว่าเป็นไผ่แก่จัดเลยครับตัวนี้ขอดำเลยครับบ่ได้แดงเลยครับดำจนสิแตกไปเลยครับพอดีผมเห็นวาล์วใหญ่แล้วผมมาลดขนาดลงได้อยู่206เซนแต่ก่อนมันกับประมาณ270ครับวาล์วตัวนั้น270แม่ลูกคือกันผมกับมาลดลงเหลืออยู่206เซนติเมตรเพราะมันวาล์วใหญ่มันบ่มีแห้งดึงเวลาแลนผู้เดียวโยนขึ้นมันก็เกะกะแลนยากครับก็เลยมาลดขนาดลงเป็น206เซนครับเอาไว้สิทาไว้สิติดไฟครับถ้าเบิ่งมือแรงไฟสิมาบ่นี่ถ้าไฟมาอาจสิติดแต่ว่าสนูดังบอดี้เป็นไงวะเบิ่งเอาครับความเร็วลมประมาณ34-35กิโลเมตรครับบ่ได้เอาโทรศัพท์มาวัดลมโทรศัพท์ชาร์จแบตทิ้งไว้อยู่บ้านแน่เบิ่งแต่ก๊กใหม่กับหูครับหุ่นโกยูค่าหุ่นโกยูค่าครับเบิ่งความเร็วลมที่ประมาณ34-35กิโลเมตรครับอันนั้นเป็นข้างหลังวาล์วนะครับนี่แหละครับความเร็วลมแต่วาล์วก็อยู่ได้ครับขึ้นสูงครับแต่ว่าบ่สั้นปานใดครับก็สั้นอยู่สายดีเฮือนครับเพราะว่าบ่มีหางเนาะว่าแม่ลูกตัวนี้เป็นไผ่สีสุกผมตั้งใจเห็ดยางคักเลยครับตัวนี้เล้าดนเล้าคอยเล้ามือละนิดมือน้อยนะครับใช่สีเล้ามือเดียวมันแล้วมันก็แล้วอยู่แต่ว่าเล้ามือนี่แหละก็ปล่อยทิมไว้แต่กับมือล้างกับมาเล้าใหม่นะครับเนาะครับแก่เอี้ยงแล้วครับเศร้าตีลังกาลงเลยครับแต่ว่าอยากต้องแก่สนุนิดนึงต้องไปหาสนุถึงจำนี่กับพ่อฟังเลยครับลมเงาเวทมันกับบ่ค่อยเสมอเนาะมันก็แห้งเนี่ยเบ้าเนี่ยเดี๋ยวสิเอาวาล์วจุฬาสีลุงขึ้นครับสิให้เห็นกันเลยวาล์วสีลุงจุฬาสีลุงนะครับเบิ่งว่าแม่ลูกตัวนี้สวยงามนะครับลายอุลตร้าแมนครับธงชาติไทยครับขังเทิงถือแดดให้ตัวงามครับพุ่น
ดุดเฟมมันนี่ขึ้นสูงโพดขึ้นสั้นโพดโอ้นี่โอ้มีลงมาเซิร์นลงมาคือกันด้วย9:30ครับตอนนี้ลมมาเต็มที่แล้วครับ9:30นี่30 กิโลเมตร35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเดี๋ยวสิเอาวาวจุฬาโตเก่งสีรุ่ง2 เมตรขึ้นโชว์ความงามเลยครับอันนี้ปั๊บแก่เอียงแล้วบ่ลงเลยครับบัดนี้อยู่คิงนิ่งเลยบัดนี้โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจช่องข้าวหอมแอนผักกาดเฟมิลี่นั่นเองเด้อครับเด้อวันนี้ก็กินวาวแม่ลูกก็เอาสำนีนะครับเดี๋ยวสิเอาวาวจุฬาขึ้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ